ผมพันตำรวจโทปรัชญามณีฉายสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์นำข้าราชการตำรวจมาร่วมกิจกรรมจิตอาสาจำนวนทั้งสิ้น100 นายครับมือลงตามระเบียบครับประกอบการตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประธานในพิธีด้วยตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจประจำเดือนตุลาคมซึ่งเป็นเดือนของวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยโครงการจะพัฒนาทำความสะอาดณบริเวณชายทะเลบริเวณสะพานสลานวิถีเรียบชายทะเลอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สืบเนื่องจากปัญหาของขยะในทะเลโดยเฉพาะเกี่ยวกับไมโครพลาสติกแล้วก็ขยะอื่นๆซึ่งทางจังหวัดและทางอำเภอได้เล็งเห็นผลและทางตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์ก็ได้ประชุมประสานงานบูรณาการกันทางหลายทางของข้าราชการตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดหากรุณาธิคุณนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับการเข้าร่วมโครงการในวันนี้ถือได้ว่าทุกคนนะครับได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและมีความรักสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนโดยส่วนรวมนะครับสัตว์น้ำหลายตัวนะครับหลายๆสิ่งนะครับหลายๆชีวิตนะครับที่ได้เสียชีวิตนะฮะก็พลาสติกเพราะขยะพวกนี้นะครับมีจำนวนมากนะครับวันนี้ก็ถือเป็นแนวทางนะครับและเป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเรานะครับได้มาร่วมกันที่ต่อไปนี้เราจะพยายามที่จะเก็บขยะพลาสติกนะครับตลอดแนวชายหาดในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ยาว200 กว่ากิโลเนี่ยนะครับทุกโรงพักที่มีชายขอบติดกับทะเลนะครับก็คงจะต้องช่วยกันช่วยกันเก็บระวังแก้วนะกองพิมพ์อาวุธเดี๋ยวผมลงข้างล่างดีกว่าตกลงจะให้เก็บเลยว่าไม่ค้าไม่ได้ทีนี้ไม่มีระยะตรงนั้นมันต้องแก้แดดครับผมแก้แดดแก้แดด